คนทั่วโลกและคนในเอเชียกำลังไฮป์มากการแข่งอะไรเอ่ยๆคือการแข่งที่ชื่อรายการว่า Physical พี่บุ๊ครู้จักไหม ฟิสิกอลเหรอไม่ Physical เคยได้ยินเลยฮะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูสำหรับใครที่ไม่รู้จักนี่อันนี้มันเป็นโพสต์ของ Netflix เดี๋ยวผมจะเรียกว่ามาขายของแล้วกันนะว่ามันเป็นช่วงนี้ที่หลายๆคนไฮป์ดูอันนี้กันมากอันนี้เป็นซีรีส์การแข่งขันประลองกายภาพระดับโลกที่เป็นทีมงานทางเกาหลีเป็นคนทำแล้วตอนนี้เนี่ยเพิ่งออกตอนแรกรายการนี้เนี่ยมันชื่อว่า Physical Asia ซึ่งมันมีหลายประเทศมาแข่งกันมี8ประเทศที่เราเห็นตรงนี้คือมีฟิลิปปินส์เกาหลีญี่ปุ่นไทยมองโกเลียตุรกีอินโดแล้วก็ออสเตรเลียมาแข่งกันแล้วก็คนที่เขาตามรายการนี้อยู่มันเป็นอะไรที่มันไฮป์มากเพราะว่ามันเป็นการร่วมมือการแข่งขันที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยคือหลายๆครั้งที่ผมมาพูดแนะนำพี่บวงเนี่ยผมชอบมาพูดบอกว่าเกาหลีเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ทำรายการเกมโชว์การแข่งขันนี่เก่งมากมันไอเดียมันดีในการคิดเกมแบบพวก Squid Game อะไรแบบนี้พี่บวงแข่งเพื่อชิงรางวัลแล้วโปรแกรมหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมเคยมาพูดเล็กๆแบบว่าเกินๆแล้วหรือเปล่ากับไอรายการที่ชื่อว่า Physical Play อันนี้เป็นภาษาเกาหลีก็คือภาษาไทยก็คือ Physical 100ถ้าใครที่อยากจะมาตามไฮป์นี้เนี่ยมันต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเปิดรูปนี้นี่อันนี้คือ Physical Play ภาคแรก Physical 100เป็นรายการที่เกาหลีเป็นคนเริ่มเอาคนที่มีศักยภาพกายภาพเนี่ยต้นของประเทศเนี่ยมารวมตัวกัน100คนทั้งผู้ชายและผู้หญิงหลากหลายสไตล์หลากหลายกีฬาเลยแล้วก็เอามาแข่งเกมทางกายภาพที่เรียกว่าคัดคนออกเรื่อยๆผู้ชนะคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัลแบบหลายล้านวอนอะไรประมาณนี้ซึ่งผมว่าเขาทำถึงมากเขาทำเกมโชว์การแข่งขันได้สนุกมากแล้วมันก็มีความไฮป์มาเรื่อยๆหลังจากทำซีซั่นแรกไปของ Physical Play ก็มี2ซีซั่นมีซีซั่นที่2จบไปแล้วพอคุณดู2อันนี้จบปุ๊บคุณมาดูอันนี้ต่ออันนี้คืออันถัดมาชื่อว่า Final Draft หลังจากที่ไอรายการแข่งกายภาพอันแรกของเกาหลีมันสำเร็จเนี่ยญี่ปุ่นทำตามพี่บวกคือกระแสมันแรงมากแล้วของญี่ปุ่นชื่อว่า Final Draft มีใน Netflix เหมือนกันแล้วอันเนี้ยดีมากคือผมชอบบรรยากาศเรื่องราวหรือการนำเสนอของคนญี่ปุ่นเกมที่เขาคิดเอามาให้แข่งกันจะเป็นสไตล์แบบเพื่อให้จิตวิญญาณมึงแตกสลายพี่บวงคืออย่างเช่นให้มึงซิทอัพพร้อมกันแล้วซิทไปเรื่อยๆ5 วิก็ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไหวมึงตกรอบไปเลยแล้วมึงจะเห็นคนแบบล่วงกับคนที่แบบว่าแม่งยังซิทไปเรื่อยๆแล้วแบบขีดจำกัดมนุษย์นะพี่บุ๋งเชี่ยเวลามันต้องการมาเป็นที่หนึ่งของโลกของคนที่มันเป็นกายภาพเทรนเรื่องนี้มาแล้วกูให้พี่บุ๋งเดาเล่นๆนะอันนี้ผมถาม Final Draft เนี่ยน่าจะเป็นเกมแรกๆเลยมั้งคือเกมซิทอัพซึ่งถ้าคุณไปดู Physical Play ของเกาหลีเนี่ยมันก็จะเป็นเกมอื่นนะอาจจะเป็นวิ่งแบบไม่มีวันหยุดใครหยุดวิ่งก่อนมึงแพ้อะไรประมาณเนี้ยมึงว่ามันขีดจำกัดมนุษย์ซิทอัพเนี่ยเอาอย่างรายการแบบว่าเล่นกันสดๆอะไรเงี้ยคนมันน่าจะทำได้ประมาณเท่าไหร่เอาที่แบบว่าสมเหตุสมผลดูแบบไม่มีหยุดนะพี่บวงคือปิ๊บแล้วเป็นแบบลาดชันด้วยหมายความว่าเข่ามึงสูงกว่าหัวมึงปิ๊บ5 วิแตะไปเรื่อยๆพี่บวงผู้ชนะเนี่ยถ้าเอาแบบว่าคัดมาแล้วใช่ไหมผู้เข้าแข่งขันเป็นแบบคนที่แบบร่างกายแข็งแรงก็น่าจะประมาณ400-500นะค่าเฉลี่ยประมาณคนที่แบบว่าชนะรอบแรกๆได้แบบว่าซิทอัพ600 ทีติดไม่มีหยุดพี่บวงเชื่อคือร่างกายมันกอดมากมันไม่ได้เป็นแค่คนที่มีความสามารถทางฟิสิกส์แต่ว่าคนจำนวนมากเป็นนักกีฬาอาชีพหรือว่าเป็นนักดับเพลิงอาชีพนักปีนเขาอาชีพอะไรพวกนี้มันก็จะตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานสำหรับใครที่ชอบเกมแนวการแข่งขันแล้วถ้าคุณดู Final Draft เสร็จคุณจะเข้าใจตัวละครหมดแล้วเพราะว่าทางเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาซีเรียสจริงจังกับไอ้โปรเจกต์ตรงนี้มากเขาอยากจะปั้นให้มันเป็นงานแบบแข่งกันระดับโลกก็เลยมีการรวมอารมณ์โอลิมปิกอะไรแบบนี้นะเป็นเหมือนอารมณ์โอลิมปิกแต่ว่าคนที่มาก็ผมไม่รู้ว่า
วิธีการคัดเลือกเขาจะคัดเลือกอะไรยังไงใครเป็นคนได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไอรายการที่แข่งล่าสุดเนี่ยอันนี้เนี่ยของเกาหลีเป็นคนจัดเกาหลีมันก็เอาผู้ชนะกับตัวเต็งของมันอะจากที่แข่ง2อันแรกอะคือถ้าเกิดใครที่ดูเนี่ยมึงจะไฮป์มากหรือว่าแม่งกอดมากแม่งโหดมากเอามาเข้ามาเป็นทีมเดี๋ยวเรามาดูแต่ละทีมนะอันนี้เป็นไฮไลท์สุดฟิลิปปินส์ที่เป็นไฮไลท์เพราะคนกลางพี่วงปาเกียวโอ้แมนนี่ปาเกียว The Legendary Boxing นะฮะมาเป็นตัวแทนก็เรียกว่าไฮป์ระเบิดมากของฟิลิปปินส์ทีมละ6 คนทีมที่2อันนี้ทีมญี่ปุ่นก็คนข้างหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมก็เป็น MMA เหมือนกันเป็นตัวโหดแล้วคนทางขวานี่เป็นนักเบสบอลที่ชนะไฟนอลดราฟต์ก็เรียกว่าเป็นฉายาเขาคือบาเกโมโนะพี่บุ๋มเคยได้ยินคำนี้ไหมบาเกโมโนะไม่เคยเวลาเราอ่านมังงะเนี่ยหลายๆครั้งเวลาตัวละครมันเจอศัตรูโหดๆมันจะชอบพูดคำว่าบาเกโมโนะแปลว่าสัตว์ประหลาดแปลว่าพวกปีศาจเชี่ยคนขวาเนี่ยคนอิโตะเนี่ยมั้งถ้าจำผมจำไม่ผิดเนี่ยอันนี้ก็เป็นบาเกโมโนะคือแม่งโหดมากนะนี่ฮะพอตัดมาเป็นทีม3ไทยแลนด์ฮะพี่บวงไทยแลนด์คนที่เป็นคนนำคือคุณซุปเปอร์บอลเป็นมวยไทยเลเจนด์พี่บวงเคยได้ยินคุณซุปเปอร์บอลนะเคยได้ยินชื่อเคยเห็นอยู่แต่ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เป็นตัวตึงตัวเด่นน่าจะเป็นคนด้านหลังไหมคุณรัศมีแขเหรอคุณรัศมีแขเฮียเป็นตัวผมเห็นรูปอยู่เป็นตัวแทนคนไทยแล้วเรียกว่า performance ไม่เลวคือดูถูกไม่ได้พี่วงผมอยากให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูแบบถ้าเป็นแบบแฟนคลับเสพติดเนี่ยคุณต้องไปไล่ดูมาเพราะว่าคุณจะเข้าใจตัวละครของหลายๆประเทศแต่ถ้าว่าคุณไม่มีเวลาอยากเอาแบบไปเชียร์พี่แขเลยเนี่ยคุณจัมป์เข้าไปที่ Physical Asia ได้เลย4ตอนแรกอันนี้น่าสนใจมากเมืองไทยส่วนคนที่เหลือก็จะเป็นโค้ชมวยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอินโดนีเซียเป็นนักเพาะกายนักยูโดอะไรพวกนี้ก็แรงประมาณเราอันนี้คือถ้าให้ผมแบบว่าเหมือนวิเคราะห์บอลเลยนะพี่บวงคือเทียร์แรงข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแน่นอนเกาหลีญี่ปุ่นมันเทียร์แรงอยู่แล้วเพราะว่าเขาคัดมาแล้วเขาจริงจังเขาใส่ใจรายละเอียดกับการที่จะแข่งขันแล้วก็ให้เกียรติรายการนี้มากส่วนอินโดกับไทยเราก็จะเป็นแรงล่างๆที่พูดแบบตรงๆก็คือเราเอาแบบว่าคนมีชื่อเสียงเข้าไปสู้ผมว่าให้แบบมีสีสันผมว่าอันนี้คือขออนุญาตแบบว่าติชมในฐานะที่ผมไฮป์กับรายการมากผมว่าพี่แขทำหน้าที่เป็นตัวแทนได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าผมว่าทีมมันยังเซตมาไม่ดีเลยตัวละครยังไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่คือผมนึกภาพว่าถ้ามันเป็นแบบงานเปิดแบบเนี้ยหัวหน้าทีมมันน่าจะเป็นแบบพี่บัวขาวมามันต้องเป็นเลเวลนั้นอะไรประมาณนี้พี่บอกมันถึงจะแบบว่าสมน้ำสมเนื้อหน่อยคือพี่ซูเปอร์บอลแกเก่งแหละแต่ว่ามันก็มีในเรื่องของขายชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ด้วยนะสำหรับการแข่งครั้งแรกอันนี้ทีมนี้ผมว่าเป็นม้ามืดคนรู้จักน้อยแต่ว่าน่าสนใจมากก็คือมองโกเลียพี่บวงบ้านเกิดพี่บวงนะใช่เหรอพี่บวงคนมองโกเนี่ยก็น่าจะใช่นะน่าพี่บวงได้อยู่นะเนี่ยคนกลางเนี่ยมองโกเลียมีคนซ้ายนะก็เป็นหนึ่งในตัวโหด MMA เหมือนกันนะก็เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็พละกำลังโหดร้ายมากอันนี้คืออีกหนึ่งในตัวท็อปก็คือตุรกีพี่บวงได้นักมวยปั้มน้ำมันเคลือบเป็นแบบว่าเป็นกีฬาเขาเรียกว่า oil wrestling ของทางตุรกีก็เรียกว่าเป็น legendary ของเขามาแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้จับตาไว้ถ้าเป็นเปรียบเทียบเหมือนแข่ง .A เนี่ยมันจะต้องมีเหมือนตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีทักษะไม่ใช่แค่ร่วมงานกับทีมได้แต่ว่ามึงเป็นคนเห็นช่องว่างเล็กๆน้อยๆแล้วฉวยจังหวะซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากแล้วสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้อันนี้ตุรกีอันนี้คือทีมโหดทีมตึงทีมแข็งเกาหลีแล้วก็น่าจะ3คนนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของผู้ชนะในภาคแรกและภาค2ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมาก็เรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วก็โหดมากแล้วก็เป็นทีมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ
แต่งอันดับหนึ่งในครั้งนี้นะฮะทีมสุดท้ายอันนี้ก็เป็นเทียร์บนก็คือออสเตรเลียพี่บวงไม่รู้ว่าน่าจะคุ้นคนข้างหน้าหรือเปล่าคนข้างหน้านี่ก็เป็น legendary เหมือนกันเป็น MMA fighter เขาชื่อว่าอะไรเขาชื่อว่าวิทเทเกอร์ชื่อคุ้นๆนะชื่อคุ้นๆผมว่าต่อให้ไม่ดู MMA นะมันอาจจะเคยมีผ่านหน้าผ่านตามาบ้างอะวิทเทเกอร์หมัดแรงหมัดเร็วก็มาเป็นหัวหน้าทีมให้กับทางออสเตรเลียนะฮะแล้วก็สนุกมากแบบว่าไฮป์มากแบบอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสไปดูเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาชวนคุยประเด็นวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้จากการดูการแข่งขันครั้งนี้ตั้งแต่ยังเป็น Physical 100 หรือว่าเป็น Final Draft พี่บวงเฮียมันทำดีมากเลยนะเว้ยพี่บวงไม่ชอบประมาณนี้ไหมอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่บวงอยากดูอะไรประมาณนี้ไม่แน่นะคือผมอะตอนเด็กๆผมเคยชอบดูรายการแนวหนึ่งก็คือรายการ Survival พี่เคยดู Survival ไหมเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยดูแบบนี้หน่อยแต่ไม่ได้ดูทั้งรายการคือรายการ Survival ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับรายการนี้แหละเพียงแต่ว่ามันมีดราม่าเยอะหน่อยรายการนี้มันน่าจะไม่ได้มีดราม่าอะไรมันน่าจะแบบว่าเน้นแข่งขันกันแบบเป็นเชิงกีฬาเชิงแบบพละกำลังแต่ว่าผมชอบดู Survival เนี่ยไม่ใช่ชอบดูเพราะว่าพอชั่นดราม่าแต่ Survival มันก็จะมีพอชั่นตอนมาแข่งอะไรแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าดูในการแนวนี้มันก็คงจะเพลินไปอีกแบบนะแต่ว่าอันนี้ผมบอกเลยพี่บวงคือว่าสปอยเล็กน้อยคือดราม่าเยอะเขาทำดราม่าดีพี่บวงมันเหมือนกับสควิดเกมที่มึงไม่ได้ดูลุ้นแค่ว่ามึงจะตายหรือมึงจะรอดแต่ว่าพอมึงกลับมาในห้องมันก็มีการคุยกันไงมันก็มีการสารสัมพันธ์มันมีรายละเอียดเรื่องราวการแข่งขันอะไรแบบนี้ผมว่าเขาถ่ายทอดทำออกมาได้ดีมากๆแต่ว่าอันนี้คือเรื่องของคนที่มาสู้เพื่อเอาชนะชิงรางวัลแล้วส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาแล้วผมว่านักกีฬาก็เป็นหนึ่งในสายอาชีพที่หลายๆคนให้ความติดตามยกย่องว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติน่าสนใจเรื่องแรกที่ได้จากการชมรายการประมาณนี้คือจิตวิญญาณแห่งการเป็นนักกีฬาพี่บวงเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนใช่พี่บวงมีจิตวิญญาณของการเป็นนักกีฬาไหมผมพูดตามตรงนะว่าผมเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็จริงแต่ว่าอาจจะเพราะว่าตอนนั้นผมยังเด็กไงมันก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องแบบว่าความต้องเป็นนักกีฬาความต้องมีน้ำใจนักกีฬาอะไรเท่าไหร่อ่ะผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณป.3 หรือป.4 ผมไม่ชัวร์แล้วถึงประมาณป.5 เองก็คือประมาณ2 ปีเต็มที่แต่ตอนนั้นคือก็ไปแข่งนะแต่ด้วยความที่มันยังเด็กอ่ะป.5 ก็เท่าไหร่11-12 ขวบเหรอยังเล็กอยู่ประมาณนั้นน่ะมันเลยเราก็เลยยังไม่รู้อ่ะว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบเป็นนักกีฬาเล่นกีฬามันจะถึงตอนโตเลยมันจะเป็นฟิลไหนอะไรประมาณเนี้ยแสดงว่าเราอาจจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าในสังคมเราคนรอบตัวเราอาจจะมีคนที่เป็นเพื่อนที่เขาเลือกตัดสินใจเดินชีวิตเป็นสายกีฬาหมายความว่ามึงทิ้งทุกอย่างอื่นอ่ะมึงเอาไอ้เหี้ยกีฬาอย่างเดียวในการที่จะประคองชีวิตมึงแล้วมึงก็แบบเดินตามหาฝันมึงอ่ะนึกภาพคนละเบอร์เลยมันนึกภาพยากมากแล้วมันค่อนข้างน่าตื่นเต้นท้าทายแล้วก็เครียดมากการได้ดูรายการPhysical 100 กับ Final Draft เนี่ยมันเป็นโลกอีกใบหนึ่งพี่บวงที่มันฉายให้เห็นโลกของชีวิตคนเป็นนักกีฬาอย่างแรกคืออะไรอย่างแรกคือนักกีฬาเป็นหนึ่งในอาชีพที่มึงต้องการแข่งขันเพื่อเป็นอันดับหนึ่งใช่พอมึงตกอันดับนิดหน่อยชีวิตคาเรียมึงมันเหมือนมันแปดเปื้อนนะพี่บวงมันไม่มีใครจำอันดับ2อ่ะเอางี้ดีกว่ามันค่อนข้างโหดร้ายแล้วเรื่องที่2ก็คือว่าอายุอาชีพมึงมันสั้นมากหมายความว่าศักยภาพของร่างกายมนุษย์มันมีขีดจำกัดตามช่วงเวลาอายุถ้ามึงเลือกจะเป็นนักกีฬาแบบว่านักกีฬาอาชีพโดยที่มึงทิ้งอย่างอื่นเลยมันมีช่วงเวลาที่มึงจะทำเงินหรือมีโอกาสเป็นแบบฮอตสตาร์หรือมึงจะมีอาชีพที่มึงเลี้ยงชีพแล้วมึงอยู่ได้แบบมั่นคงมันน้อยมากพี่บวงเพราะฉะนั้นความแข่งขันและความเข้มข้นของการเอาชนะกันเนี่ยมันสูงมากแล้วถ้ามึงมองอุตสาหกรรมไปในภาพรวมมึงจะเห็นว่ามันมีผู้แพ้เยอะมากใช่ก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือถ้ามึงไม่ใช่ที่1มึงก็คือคนที่แพ้ถูกปะล่ะใช่แล้วแม่งแข่งกันทีแบบโอ้โหกี่ร้อยกี่พันคนแล้วไอความดราม่าของรายการพวกนี้คือมันไม่ได้เลือกแค่คนที่มันเป็นแชมเปี้ยนมาพี่บวงบางครั้งมันเลือกคนที่มันมีโอกาสที่จะเป็นแชมเปี้ยนแต่ว่ามันไปไม่ถึงแล้วชีวิตมันจบเลยพี่บวงก็คือ
เขาไม่ได้ไปต่อในสายงานเขาลาออกมาไม่มีสโมสรไหนซื้อตัวเข้าไปเขาไม่สามารถสิ่งที่เขาฝึกมาแบบ15 ปี20 ปีเขาไม่สามารถเอามาไปใช้ต่อแล้วหาเงินได้แล้วเขาก็แบบว่าผันตัวไปเป็นช่างทำผมผันตัวไปขายราเมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการหักเหชีวิตความผิดหวังครั้งรุนแรงบทเรียนชีวิตที่มันสะเทือนอีโก้มึงอย่างรุนแรงในฐานะของนักกีฬาที่จะต้องไปเป็นที่หนึ่งหรือเอาชนะให้ได้ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรที่โดยเฉพาะผู้ชายมันจะเข้าใจมันจะ get feel นี้เยอะเพราะว่า competitiveness ในผู้ชายมันรุนแรงมากกว่าผู้หญิงถ้าเกิดว่าพูดถึงในมุมของโลกกีฬาอะไรประมาณนี้ความสำคัญของการได้วิ่งหาเป้าหมายได้แข่งขันได้สู้เพื่อชัยชนะในซีรีส์ Final Draft ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบมากเลยพี่บ่วงคือเราได้เห็นไฟของคนวัยประมาณเราอะ35-40ที่อาจจะเริ่มมีครอบครัวเพิ่งเริ่มมีครอบครัวเป็นนักกีฬาที่ถอดใจไปแล้วไปเริ่มต้นชีวิตเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะมีความสุขนะทุกวันเนี่ยที่เขาได้ไปทำงานกลับมาเจอหน้าเมียได้กลับมาเจอลูกมันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาก็ไม่ได้จินตนาการไว้แต่พอเขาได้กลับมาร่วมรายการ Final Draft ได้กลับมาแบบว่าเติมจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้ที่แบบว่าไอ้เชี่ยระหว่างกูแพ้กูตายหรือว่ากูเป็นผู้ชนะไอ้เชี่ยจิตวิญญาณตอนนั้นอ่ะพอแม่งได้เติมเข้าไปในกลุ่มคนวัย35-40อ่ะมึงเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าแม่งฟิตแม่งเปรี้ยมากนะแม่งยืนร้องไห้แม่งบอกว่าขอบคุณรายการ Final Draft มากต่อให้ผมแพ้ผมก็คุ้มแล้วเพราะผมได้กลับมาแบบมีไฟอันลุกโชนที่แบบอยากจะเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้เคี้ยพี่วงช็อตเนี้ยแม่งโคตร valuable และทรงพลังมากๆเลยในฐานะของคนดูที่แบบไอ้เคี้ยมันสามารถถ่ายทอดออกมานอกเหนือที่มึงจะไปดูคนแข่งกันเอาชนะเอาเงินมึงนึกภาพออกไหมจิตวิญญาณตรงเนี้ยเชี่ยโหดนะเว้ยพี่บวงคอมเมนต์หน่อยดิจิตวิญญาณแห่งการเอาชนะคือตอนที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็เป็นตอนเด็กๆแต่ว่าพอโตมาเนี่ยผมก็ได้คุกคีกับวงการ e-sport นะคือวงการ e-sport เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันกันทางด้านร่างกายแต่ว่าการแข่งขันมันก็คือการแข่งขันคือผมเองไม่ได้ไปเป็นนักกีฬา e-sport ผมเองไม่ได้ไปเป็นนักแข่งแต่ว่าผมเป็นนักพากย์เนาะมีอยู่ช่วงนึงที่ผมเป็นนักพากย์โดยเฉพาะเกม .a เนี่ยแล้วผมก็จะได้เห็นน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าเป็นนักแข่งแล้วก็เส้นทางของเขาเนี่ยแต่ละคนมันก็จะมีแบบว่าเรียกว่าความหวังที่อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีความฝันวาดไว้ว่ามันต้องไปถึงจุดนั้นจุดนี้แต่พอมันไปไม่ถึงอ่ะคือข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่านักกีฬาในไทยโดยเฉพาะ .a เนี่ยคนที่ไปถึงระดับโลกหรือแบบว่าได้ไปเล่น TI จริงๆเนี่ยมันก็มีแค่2คนใช่ไหมตามความเข้าใจของผมมีน้องทีกับน้องแจ๊บนะฮะคนอื่นๆเนี่ยคือเขาไม่ได้ไปถึงระดับนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนผมอาจจะไม่ได้สนิททุกคนแต่ผมได้เห็นเนี่ยคือในมุมนึงผมก็นับถือใจคนที่เขาก็เดินสายเส้นทางนี้นะที่แบบว่ามันการแข่งขันมันเข้มข้นมันตั้งแต่แบบระดับตอนเด็กๆเราก็อาจจะเล่นในร้านเกมไปจนถึงระดับประเทศระดับเอเชียระดับโลกมีคิวด้วยใช่คิวมี3คนนะผมลืมไปทำให้แบบว่ามันเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวของหลายๆคนนะการแบบต้องมีไฟในการต่อสู้การต้องแบบเสียสละสิ่งอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยมันชีวิตมันเปลี่ยนยังไงอะไรแบบเนี้ยคือที่กูชอบไอรายการเพราะว่าอย่างที่บอกไปไงมันไม่ได้นำเสนอการแข่งขันเหมือนโหดมันฮาเน้นว่าใครเป็นที่1อย่างเดียวมันมีดราม่าชีวิตของคนรุ่นเดียวกันแล้วไอ้เชี่ยมันเหมือนมึงดูเพื่อนมึงไงพี่บงไอ้เชี่ยแล้วแบบว่าณตอนนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าให้ผมสรุปเลยนะคนที่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วเดินสายนักกีฬาสุดแต่ไปต่อไม่ได้แล้วหักเหชีวิตมาดิ้นรนล้มลุกคลุกคลานเริ่มต้นอะไรใหม่จากศูนย์ด้วยจิตวิญญาณนักกีฬาแบบนั้นแหละคือมันเป็นอะไรที่มันน่าชื่นชมมากแล้วเขามาบอกกับรายการบอกว่าวันนี้ผมก็ยังคงเป็นอดีตนักกีฬาอยู่แต่ว่ามุมมองของผมที่มองต่อชัยชนะมันไม่เหมือนเดิมแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญกับผมคือการได้ชัยชนะอย่างที่ผมคาดหวังที่ผมตั้งเป้าไว้แต่ว่าวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวัย40มีลูกมีเมียและไปทำอาชีพอื่นแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญกับมนุษย์เราหรือคนอย่างผมเนี่ยไม่ใช่ชัยชนะแต่เป็นความอยากชนะพี่บวงไอความรู้สึกตรงเนี้ยมันอร่อยมากเลยมันเป็นพลังมันเป็นอะไรที่มันหายจากตัวเขาไปแล้วมันถูกเดรนไปจากสถานการณ์ชีวิตที่มึงอาจจะแบบ
มึงอาจจะเป็นนักเบสบอลแล้วขามึงแพงอ่ะแล้วมึงอดเล่นไปตลอดชีวิตทั้งที่มึงใจมึงยังไปได้หรือว่ามึงมองว่าศักยภาพมึงเป็นเบอร์หนึ่งได้แต่เขาบอกว่าไอสิ่งที่ผมตามหามันไม่ใช่ชัยชนะหรอกมันเป็นความอยากที่ยังจะชนะอะไรสักอย่างนึงอยู่นั่นแหละคือแบบชูรสพี่วงชูรสชีวิตอันนั้นก็คือคนที่แบบเลยวัยมาแล้วไงใช่ถ้าพูดถึงคนวัยเด็กตอนที่ยังมีศักยภาพก็คือแบบมันก็ต้องชนะเท่านั้นอีกหนึ่งอันคือมุมมองเกี่ยวกับการเอาชนะคู่แข่งคู่ต่อสู้ด้วยความเคารพตามวิถีของจิตวิญญาณนักกีฬาพี่บวงพอเราไปดูไอเนี้ยอย่างรายการ Final Draft ของญี่ปุ่นหรือ Physical 100 จากเกาหลีเนี่ยเราได้เห็นวัฒนธรรมเขาด้วยแล้วได้เห็นวิธีการพูดคุยการทรีตผู้อื่นการเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายที่มึงจะต้องสู้มึงเป็นนักกีฬามึงก็ต้องชนะนะแต่ว่าศัตรูมันเป็นศัตรูขนาดไหนหรือมันเป็นแค่ผู้แข่งขันเป็นเพื่อนแข่งขันแล้วสิ่งที่เราได้เห็นโดยเฉพาะผมโปรวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะพี่บวงคือมันสวยงามมากมันเป็นภาพของความเคารพมันเป็นภาพของการแข่งขันนะที่คนมันยังเคารพกันอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นคนในแวดวงกีฬาผมดูข่าวสงครามดูข่าวการเมืองดูคนทะเลาะกันดูคนแบบฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้กลับมาดูโลกแห่งกีฬาคือโลกที่การแข่งขันนะมันไม่ได้competitive น้อยไปกว่าโลกอื่นหรอกไม่ว่าจะเป็นโลกธุรกิจหรือว่าโลกอะไรเงี้ยโลกกีฬาก็เป็นโลกที่การแข่งขันสูงแต่ว่า mindset ที่เขาปลูกฝังกันให้แบบว่ามึงไม่เหยียดหยามซึ่งกันและกันมึงยังเคารพศัตรูมึงอยู่มันเป็นอะไรที่สวยงามพี่บ่วงที่ผมรู้สึกว่ามันน่าตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงมีการพูดถึงคำว่าน้ำใจนักกีฬาทำไมแวดวงอื่นถึงไม่มีแบบว่ามารยาทแบบนี้บ้างแบบน้ำใจนักธุรกิจอะไรเงี้ยนะมีไหมมันมีไหมพี่บ่วงจริงๆผมว่ามันก็คงจะมีคำที่มันคล้ายๆกันแบบว่าแบบทำธุรกิจมันต้องมีความขาวสะอาดอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นคำที่มันดูจะมีความคล้ายคลึงกันไหมแบบว่าในแต่ละวงการมันควรจะมีเรียกว่าความเอื้ออาทรต่อกันแบบเห็นอกเห็นใจกันอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในวงการธุรกิจหรือเป็นในวงการนักกีฬาเนี่ยหรือวงการอื่นๆเนี่ยคือมันก็คือการแข่งขันที่ผู้ชนะก็จะมีสิทธิ์มีการเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอะไรหลายๆอย่างก็จะดีกว่าทั้งชื่อเสียงเงินทองหน้าตาทางสังคมหรือแม้แต่ครอบครัวถูกไหมคือคนที่แพ้เนี่ยมันชีวิตจริงเนี่ยมันขมขื่นนะมันไม่ใช่แค่มึงแพ้ในการแข่งขันถ้าพูดกันตามตรงอ่ะหลังจากมึงแพ้ในการแข่งขันน่ะในชีวิตมึงก็แพ้ต่ออีกมึงนึกภาพว่ามึงเป็นนักมวยอ่ะแล้วมึงเป็นที่สองอ่ะพอมึงแพ้ในสังเวียนอ่ะพอมึงออกมาข้างนอกอ่ะมึงไปเดินสยามอ่ะมึงเห็นรูปคนที่ชนะแม่งขึ้นได้เป็นแบบว่าคนที่แม่งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์กีฬาดังๆอ่ะมันแพ้ในหลายมิติมันก็คงจะเหมือนกับวงการธุรกิจแหละมึงแข่งขันกันในเวทีธุรกิจอ่ะมึงไม่ได้แค่แพ้ในเวทีธุรกิจชีวิตจริงมึงก็แพ้ด้วยแบบคนที่มันชนะมันก็ได้ทรัพยากรไปอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยคือกูคิดว่าการที่ถ้าทุกคนในสังคมมันมี mentality หรือมันมีความคิดแบบนี้ว่าเราต้องเป็นแค่คนชนะเท่านั้นถ้าเราเป็นคนแพ้ก็คือชีวิตเรามันไม่มีจุดมุ่งหมายเลยมันไม่มีค่าแล้วอะสังคมมันก็อยู่กันไม่ได้ปะใช่คือจะให้แบบว่าทุกคนแม่งต้องมาห้ามหันกันจนเหลือแค่คนเดียวแล้วก็ทุกรุ่นแม่งจะต้องมีแค่คนเดียวที่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ยพูดกันตามตรงว่าในสเกลของสังคมโลกหรือเอาแค่สังคมประเทศเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วกูว่ามันก็คงจะต้องมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะต้องมีวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรายังมีวิถีทางในการอยู่ร่วมกันได้ผมชอบมากเลยเวลาดูอะไรพวกนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือผมไม่รู้ว่าคนอื่นสังเกตเหมือนผมหรือเปล่าคือเวลามึงไปดูคนที่มันเป็นตัวท็อปในโลกกีฬาที่มันแบบเป็น legendary แล้วอะเขาเป็นคนแถวบนที่เขาจะมีพฤติกรรมนิสัยเหมือนกันคือเขาจะเข้มงวดกับตัวเองมากแต่เขาจะอ่อนโยนกับผู้อื่นหรือคนที่เป็นนิวบี้เสมอคือมันจะเขาจะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยให้เห็นจากคนที่มันเป็นระดับเลเจนด์พี่บ่วงเคยสังเกตอะไรแบบนี้ไหมในโลกของกีฬาคือแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าเอามาขบคิดและเปรียบเทียบว่าทำไมการแข่งขันในฟิลอื่นๆมันไม่เอาแนวคิดตรงนี้มันไปเอาไปแอพพลายใช้อย่างเช่นแวดวงการเมืองก็ได้สมมติ
การพูดคุยกันของแวดวงการเมืองแม่งเป็นเหมือนสงครามที่มันไร้กฎพี่บวงคือมันเป็นการเกลียดและทำลายกันแบบต้องการทำลายต้องการให้เกิดความทรมานของอีกฝั่งหนึ่งมันไม่สามารถเอารูปแบบความแข่งขันกันของกีฬาเข้ามาแอพพลายใช้กับโลกที่มันถกเถียงการเมืองได้พี่บวงได้ไหมที่เราจะแบบว่าไอ้เชี่ยเราแข่งขันกันนะเราอยู่กันคนละฝั่งนะเราอยู่คนละฝ่ายนะก็คือกูก็ว่ามึงผิดอ่ะกูก็อยากจะชนะแต่ว่าคนมันจะมองการเมืองให้เป็นเหมือนกีฬาแบบว่าสุดท้ายก็คือถ้ามึงชนะก็คือมึงชนะไงกูแพ้ก็แพ้ก็แฟร์ได้ไหมมันอาจจะเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันอันนี้ผมก็เดานะอาจจะเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่านักกีฬาเนี่ยมันสู้กันแค่ตอนแข่งวะแต่ตอนซ้อมมันก็ไม่ได้มีการแข่งขันกันตรงนั้น ในขณะที่นักการเมืองเนี่ยมันอาจจะต้องสู้อยู่ตลอดเวลามึงต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาว่าแบบคู่แข่งมึงจะมาแบบว่าเลื่อยขาเก้าอี้มึงตอนไหนก็ไม่รู้จะมาสาดโคลนใส่มึงตอนไหนก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไหมไม่รู้เหมือนกันฮะใช่ใช่พี่บวงเปรียบเทียบอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวตัวอย่างไม่ใกล้เคียงอีกจุดหนึ่งในโลกของกีฬาก็คือภาพที่เราอาจจะไม่เห็นความทุ่มเทให้กับเป้าหมายอันเล็กๆของการเป็นที่หนึ่งและอีกจุดหนึ่งที่คนไม่เป็นนักกีฬาไม่รู้คือความเสี่ยงชีวิตพี่บวงการที่มึงจะไปเป็นเบอร์หนึ่งในโลกที่มันเป็นกายภาพเป็นฟิสิกอลโอ้โหไม่ว่ามึงจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามชีวิตมึงต้องเสี่ยงกับการที่มันจะต้องมีอะไรหักพี่บวงมันก็เป็นอาชีพหรือเป็นเส้นทางชีวิตที่มันยากเหมือนกันนะพี่บวงที่มึงจะเลือกว่าโอเคชีวิตกูจะเป็นนักกีฬานะแล้วทุกวันคือมึงต้องผลักขีดจำกัดมึงไปเรื่อยๆที่แบบว่ากล้ามเนื้อมึงจะไหวไหมหัวเข่ามึงจะไหวไหมอะไรประมาณเนี้ยโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบกีฬาต่อสู้นะพวก MMA พวกชกมวยอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เชี่ยคือแบบมึงโดนชกตรงหัวบ่อยๆเนี่ยมันก็หัวมันกระแทกบ่อยๆมันถึงขั้นมีทำหนังออกมาใช่กับการที่คนคนหนึ่งแม่งโดนกระแทกที่บริเวณหัวบ่อยๆมันจะส่งผลยังไงก็เลยทำให้ผมมีความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจนักกีฬามากขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ายิ่งมึงเป็นประเทศที่แบบว่ามึงยังไม่ได้มีเงินอัดฉีดนักกีฬามากๆมึงคิดดูดิการที่มึงจะมีเยาวชนมีคนเขาแบบว่าอยากจะไปเจริญรอยตามชีวิตเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วอาชีพมึงไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินแบบว่าสนับสนุนอุตสาหกรรมตรงเนี้ยคนนี้แม่งอุทิศตัวไปเชี่ยเสี่ยงตายอนาคตอาจจะไม่ยาวด้วยถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ามึงรู้ว่ามึงไม่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วมึงก็ต้องไปเริ่มทุกอย่างจากศูนย์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นภาพที่ถ้ามึงดูมึงได้ด้วยจากในรายการที่ผมนำเสนอไปไม่ใช่แค่เอาชนะอย่างเดียวนะจุดสุดท้ายนักกีฬากับชีวิตหลังหมดช่วงเวลาของการแข่งขันก็เมื่อกี้ก็มีพูดไปเล็กๆน้อยๆกับเส้นทางอาชีพใหม่การเริ่มต้นใหม่สภาพจิตใจที่เสพติด progress อันนี้เป็นปัญหาใหญ่พี่วงเพราะว่าถ้ามึงจะเป็นแถวบนของนักกีฬาเยาวชนแน่นอนว่ามึงเป็นกลุ่มคนที่มึงเสพติดการ progress มึงนึกภาพออกไหมคือทุกวันมึงต้องพัฒนาแล้วมีนักกีฬาแถวบนจำนวนมากนะพอมึงอุทิศตัวเองเทรนตัวเองเป็นนักกีฬามึงกลับออกมาใช้ชีวิตแบบปกติที่ไม่เป็นนักกีฬาลำบากมากไม่ใช่ลำบากในเชิงหาเงินไม่ได้นะแต่มึงอยู่ในสภาวะทุกวันโดยที่มึงไม่ progress มึงไม่มีการแบบว่าคือชีวิตปกติทำธุรกิจทั่วไปสิ่งที่มึงต้องแข่งพี่บุ๋มอาจจะเคยได้ยินคือมันคือคำว่าสายป่านและความอดทนถ้าสินค้ามึงดีมีคุณภาพมึงก็ยิงยาวๆไปทุนมึงมีพอเลี้ยงไหมล่ะธุรกิจมันพอไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักกีฬาบางประเภทบางกลุ่มเสพติด progress แล้วพอออกมาใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยเป้าหมายมันไปได้ไม่เร็วขนาดนั้นก็ซัฟเฟอร์ไปพบแพทย์อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเบื้องหลังโลกของคนกีฬาพี่บวงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้แล้วผมก็อยากจะให้กำลังใจผมคิดว่าไม่มากก็น้อยคนที่ดูบิ๊กบวงเนี่ยอาจจะมีคนที่เป็นนักกีฬาแล้วก็โอ้โหชีวิตเขาคงผ่านอะไรมาเยอะอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่าได้บอกแต่ผมบอกเลยว่าถ้าได้ตามรายการเนี้ยพอเก็ตโอ้ยิ่งถ้าสมมุติว่าเป็นนักกีฬาแล้วเบี้ยเลี้ยงนี่โดนโกงไปด้วยนะน่าหนักอยู่